ามนะครับช่องของผมด้วยนะครับก็คือชอนบีวอล์กตะนานแล้วก็เราจะมีรายการ Alex Cooking Alex ท่องเที่ยวต่างๆนะครับใครกด Subscribe ของผมนะครับขอให้สวยขอให้รอขอให้รวยขอให้ Perfect ทุกอย่างเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเอพิโซดถัดไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ